ยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางบิวตีเหมือนไม่แรงแต่สักพักหนึ่งเลือดของมอนเตอร์ก็ไหลเป็นน้ำทำไมพวกสายดอทถึงทำดาเมจได้แรงมากๆวันนี้ผมสตางค์จะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันครับDamaging Element คือสถานะผิดปกติที่ทำดาเมจต่อเนื่องหรือที่พวกเราเรียกกันว่าดอทตอนนี้ในเกมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ชนิดนั่นก็คือ Ignite, Breathe แล้วก็ Poison อธิบายง่ายๆผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับฮิตของเราเนี่ยก็เหมือนน้ำในแท้งแต่ก่อนที่น้ำจะเข้าไปในแท้งได้เนี่ยเกมมันจะคัดก่อนว่าดาเมจชนิดไหนบ้างที่ใช้กับไอเมนนั้นๆได้ยกตัวอย่างเช่น Ignite จะเริ่มต้นมาจากดาเมจประเภทไฟ Poison จะเริ่มมาจากดาเมจประเภทกายภาพและ Chaos และสุดท้าย Breathing จะใช้ดาเมจประเภทกายภาพโดยที่ถ้าดาเมจไหนไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะไม่ถูกเอามาคิดในส่วนนี้ยกเว้นคุณจะมีอะไรบางอย่างมาช่วยเช่น Passive ของ Class Banmate ที่บอกว่า Elemental Damage also contribute to beating magnitude อันนี้จะแปลว่าจากปกติที่ดาเมจกายภาพเท่านั้นที่จะถูกเติมลงไปในแทงน้ำของเราตอนนี้เราจะสามารถเอาดาเมจธาตุมาเติมลงไปด้วยได้ครับตรงนี้จะมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับคือถึงแม้ว่า Breathing จะเป็นธาตุกายภาพแต่ถ้าเกิดว่าธาตุตั้งต้นของมันเป็นธาตุไฟเราจำเป็นต้องเพิ่มดาเมจธาตุไฟนะครับการเพิ่มกายภาพจะไม่ทำให้ Breathing แรงขึ้นสิ่งต่อไปก็คือ Magnitude เจ้า Magnitude เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนปั๊มน้ำที่จะคอยสูบน้ำออกมาจากแทงน้ำของเราและเพิ่มความแรงของมันให้แรงมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายก็คือ duration ซึ่งจะหมายถึงระยะเวลาที่เราเปิดปั๊มน้ำโดยที่ DPS ของเราก็คือปริมาณน้ำทั้งหมดที่ไหลออกมานั่นเองครับมาถึงการ scaling damage กันการเพิ่ม damage hit ไม่ว่าจะเป็น increase critical หรือว่า more damage สิ่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในแท้งให้มันมากขึ้นครับแต่ว่าน้ำเยอะอย่างเดียวมันไม่พอครับเพราะว่าเรายังมีตัวคูณอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวปั๊มน้ำของเรานั่นเองตัวปั๊มน้ำของเราเนี่ยก็ต้องแรงด้วย damage ถึงจะแรงตามครับส่วนสุดท้าย duration แน่นอนครับว่า duration เนี่ยยิ่งนาน damage รวมที่ออกมาก็จะเยอะขึ้นแต่ว่าปกติแล้วเราไม่ได้ตีครั้งเดียวแล้วจบเลยถ้าเกิดว่า duration มันหมดเราก็แค่ตีใหม่อีกครั้งเพราะฉะนั้นค่านี้เนี่ยปกติเราก็จะเอาแค่พอดีให้เราติดได้ตลอดก็พอครับไอเมนทั้ง3อย่างจะมีหลักการทำงานที่เหมือนกันอย่างที่เล่าไปแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับโดยที่ตัว Ignite เนี่ยจะเน้นความแรงแล้วก็จะมีได้แค่สแต็กเดียวแต่เจ้าตัว Poison เนี่ยถึงแม้มันจะเบากว่า Ignite แต่ก็มีความสามารถพิเศษในการเพิ่มสแต็กให้มีได้หลายสแต็กมากขึ้นและสุดท้าย Bleeding ที่มีความสามารถพิเศษคือจะทำดาเมจแรงขึ้นถึง2เท่าถ้าศัตรูเคลื่อนที่ถ้าเข้าใจตรงนี้คุณก็จะสามารถ scaling damage ในบิลของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอบคุณครับ